สวัสดีจ้ากินแซ่บสไตล์เมอรี่จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มากินเมนูแซ่บอีกแล้วค่ะหมึกกรุบหมึกกระดองบ่ย่างมาจะกินก็ขับปุ่นเดียวคอยกินแบบไม่มีขนมจีนก่อนห่อผักบ่ค่อยได้ทำคลิปได้จ้าช่วงหลังๆอยากเวียกอยากงานหลายอย่างอย่าฝ่าลืมกันเด้อจ้ามาค่ะพี่น้องจ้าน้ำลายแตกบ่ได้กินแล้วแซ่บๆโดนแล้วแซ่บมากพาลี่โอ้โหว่าซื้อถือบ่พาลี่หรือพาเล่บ่พาสลี่ที่เขากินในสเต็กนะจ๊ะวันนี้จะลองมากินกับปลาร้าดูซิจะเข้ากันไหมจะบอกว่าเข้ากันดีได้จ้ะรสชาติก็ยังผักซี่ลาวเลยล่ะเมื่อโดนปลาร้าแล้วคือผักซี่ลาวเลยแสบเด้ขอทานี่พริกปลาเลโม่บ่แป๊บหนึ่งแล้วจ้ะปลาแลโม่ไม่ได้คนได้กินแล้วจ้ะหวานแบบแซ่บหวานกรอบน้ำปลากินแบบบ้านๆนี่แหละจ้ะ
ยุ้มกับพาร์สลีย์แซ่บช่วงหลังๆมากนี่ติดใจหมึกกรุบจ้ะกินดูเผ็ดๆนี่แหละจ้ะแซ่บขนาดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะสู่แซ่บไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ